สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดนมนะครับเป็นขวดบรรจุนมพร้อมดื่มนะครับเป็นขวดนม200มิลลิลิตรก็คือหลังจากที่เราใช้ดื่มกันแล้วนะครับก็จะทิ้งกันไปนะครับทีนี้จะเก็บขวดนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับไม่เป็นมลภาวะของโลกเราครับไม่เป็นขยะพลาสติกนะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือครับลดปริมาณขยะพลาสติกของโลกเราครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากขวดนมพร้อมดื่มครับผมขวดพลาสติกครับ